คุณเคยรู้สึกไหมครับว่ายิ่งเราพยายามวิ่งหาความสุขเท่าไหร่ทำไมเรากลับยิ่งเหนื่อยและมีความทุกข์มากขึ้นเท่านั้นหลายคนคิดว่าการปฏิบัติธรรมต้องไปสละโลกไปนั่งสมาธิในวัดหรือเดินจงกรมเป็นชั่วโมงแต่จริงๆแล้วธรรมะไม่ได้อยู่ไกลตัวขนาดนั้นเลยครับหลวงพ่อชาสุภัทโทเคยชี้ให้เห็นว่าความจริงของโลกมันตั้งมั่นอยู่ตรงหน้าเราเสมอและวันนี้เราจะมาค้นพบวิธีหยุดวงจรความทุกข์ที่ซ้ำซากนี้ไปด้วยกันครับในสังคมปัจจุบันเราทุกคนถูกสอนให้เรียนหนังสือทำงานหนักเพื่อความมั่นคงทางอาชีพเรามีเครื่องมือที่ทันสมัยสะดวกสบายมีความรู้ท่วมหัวแต่แปลกไหมครับที่หัวใจของเรากลับวุ่นวายและมีความทุกข์มากกว่าคนสมัยก่อนเสียอีกวันหนึ่งเราต้องเผชิญกับอารมณ์มากมายพอมีคนพูดถูกใจเราก็ฟูและเป็นสุขพอมีคนพูดไม่เข้าหูวิจารณ์เราไม่ดีเราก็แฝบและเป็นทุกข์เราวิ่งไล่ตามความรู้สึกสุขๆทุกๆแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงหลับตาแล้วเราก็มักจะอ้างกับตัวเองว่าไม่มีเวลาปฏิบัติธรรมหรอกงานยุ่งเกินไปจนลืมไปว่าเรากำลังสะสมความทุกข์ให้จมลึกลงไปในจิตใจทุกๆวันแท้จริงแล้วหลวงพ่อชาท่านสอนว่าการปฏิบัติธรรมที่แท้จริงคือการปฏิบัติเมื่อกระทบอารมณ์ในชีวิตประจำวันธรรมะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไปบัญญัติขึ้นมาใหม่แต่มันคือสัจธรรมที่เป็นอมตะคู่โลกอยู่แล้วครับพระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่าทั้งความสุขและความทุกข์มันเป็นเพียงแค่สักแต่ว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปตามวงจรของธรรมชาติสิ่งที่เป็นปัญหาไม่ใช่ความสุขหรือความทุกข์ครับแต่เป็นเพราะเราขาดปัญญาแล้วเข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าสุขนั้นเป็นของเราทุกข์นั้นเป็นของเราแบกมันไว้ไม่ยอมปล่อยเหมือนคนที่มีอัตตาหรือทิฏฐิเต็มเปี่ยมเปรียบเหมือนโอ่งน้ำที่มีน้ำอยู่จนเต็มต่อให้รับฟังสิ่งดีๆเข้าไปเท่าไหร่ธรรมะก็ล้นออกไม่สามารถซึมลึกเข้าไปขัดเกลาจิตใจได้เลยหลวงพ่อชาท่านได้ให้ความเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากอยู่2เรื่องครับเรื่องแรกคือคนสุ่มปลาที่เจองูการที่เราจะละทิ้งความทุกข์หรือความหลงผิดได้นั้นเราต้องมองเห็นโทษของมันให้ชัดเจนเสียก่อนเปรียบเหมือนคนกำลังล้วงมือลงไปในสุ่มจับปลาแต่พอยกขึ้นมาเห็นลายแสกคอและรู้ว่าเป็นงูพิษที่มีอันตรายร้ายแรงเมื่อเห็นโทษชัดเจนเราจะรีบปล่อยมือและวางมันลงทันทีโดยไม่ต้องมีใครมาคอยบอกคอยสั่งเรื่องที่2คือล้อเกวียนกับรอยโคความทุกข์ในชีวิตเราเปรียบเหมือนรอยเกวียนที่บดขยี้ลงบนพื้นดินยืดยาวไม่จบสิ้นตราบใดที่โคยังลากเกวียนอยู่รอยเกวียนก็ยังเกิดขึ้นเรื่อยๆการกระทำที่หลงผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิก็คือตัวโควิธีเดียวที่จะหยุดรอยเกวียนแห่งทุกข์นี้ได้ไม่ใช่การไปห้ามล้อเกวียนแต่คือการใช้ปัญญาสลัดแอกออกให้โคเป็นอิสระเมื่อโคหยุดเดินล้อเกวียนก็หยุดรอยเกวียนแห่งทุกข์ก็จบตรงนั้นเองครับแล้วเราจะสลัดแอกแห่งทุกข์ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรครับคุณสามารถเริ่มทำได้ทันทีในวินาทีนี้เลยครับ 1. เลิกอ้างว่าไม่มีเวลาหลวงพ่อชาเปรียบการปฏิบัติธรรมเหมือนลมหายใจถ้าเรามีเวลาหายใจเราย่อมมีเวลาปฏิบัติธรรมเสมอเพราะการปฏิบัติได้ทุกวินาทีผ่านการสังเกตดูจิตและรู้เท่าทันความรู้สึกของตัวเอง 2. ฝึกดูอารมณ์ที่เข้ามากระทบไม่ว่าคุณจะเป็นใครข้าราชการครูหรือฆราวาสทั่วไปเวลาทำอะไรแล้วมีคนวิพากษ์วิจารณ์หรือพูดไม่ถูกใจให้หยุดคิดสักนิดอย่าเพิ่งโกรธตอบลองทำตามแบบอย่างของพระสารีบุตรคือไม่เชื่อง่ายและกล้าซื่อสัตย์ต่อตัวเองรับฟังแล้วนำมาพิจารณาด้วยเหตุผลหากพบสิ่งไม่ดีในตัวเองก็แค่เงียบๆแล้วแก้ไขขจัดออกโดยไม่จำเป็นต้องเป่าประกาศให้ใครรู้ 3. ลดทิฐิและหัวโขนลงบ้างยอมรับการเรียนรู้โดยไม่ถือตัวไม่ว่าความรู้นั้นจะมาจากเด็กหรือลูกศิษย์ก็ตามสุดท้ายนี้จำไว้เถอะครับว่าโลกใบนี้มีวงจรการเกิดเจริญและเสื่อมสลายไปตามธรรมชาติของมันเหมือนต้นมะม่วงที่ออกดอกออกผลแล้วก็สุกเละลงดินไม่มีอะไรที่อยู่ถาวรสุขเกิดได้สุขก็ดับได้เช่นกันครับเมื่อรู้เท่าทันความจริงข้อนี้แล้วจงใช้ปัญญาสลัดแอกออกจากคอหยุดวิ่งตามอารมณ์แล้วปล่อยให้โคไปตามทางของโคเกวียนไปตามทางของเกวียนแล้วคุณจะพบกับความสงบเย็นที่แท้จริงในจิตใจของตนเองครับขอทุกท่านเจริญในธรรมครับสวัสดีครับ